รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสาวเช็ควันนี้พบกับแชมป์เดอะโกลเด้น2ซีซั่น1แอคโชคชัยที่ผันตัวไปเป็นเจ้าของรีสอร์ทใหญ่แห่งปราจีนบุรี เป็นสไตล์ไหนนะ เป็นป่าครับหรือทาซานครับ โอ้โห คือไงเข้าไปที่นั่น และต้อนรับวงร็อกฝีมือดีโตโน่แอนเดอร์ดัสที่จะมาเปิดประสบการณ์สุดหลอนกลางรายการ สั้นแล้วมันก็สะดุ้งแล้วมันก็แบบบอกเฮ้ยโน่ผมโดนแล้วว่ะผมโดนแล้ว และวันนี้พวกเขานำเพลงดังในตำนานอย่างเพลงรักปอนมาร่วมฟีเจอริ่งกับพิธีกรของเราถ้าพร้อมแล้วไปพบกับซานินิพาพรตามวราวุธและโตโน่แอนเดอร์ดัส ตัวฉันคนอย่างตัวฉันใครจะมาสนใจคนสวยคนที่ดีพร้อมเขาก็มองข้ามไปเพราะฉันมันเป็นคนแบบปอนๆทั่วไปไม่เห็นจะมีดีที่ใดชีวิตไปวันๆได้แต่ฝันจะมีใครอยู่ข้างเคียงยามเหงาได้แต่ทนเอาเราเกิดเป็นผู้ชายเชียร์ไว้ได้แต่เจียมหัวใจได้แต่คอยสักวันและแล้วมาเจอคนแบบปอนๆเหมือนกันตัวฉันจึงมีคนรู้ใจไปไหนก็ไปกันต่างก็รู้ในใจกันเรามั่นใจเราจะฝ่าฟันเรารู้เรามีกันและกันเราจะแบ่งปันจะบวกใจให้เป็นหนึ่งเดียวบางครั้งถ้าหากเจอฝนเราจะทนด้วยกันเราหนาวเราเปียกปอนเท่าไรเดินต่อไปไม่หวั่นเพราะรู้ว่าเราเป็นแบบปอนๆเหมือนกันมีร่มเพียงคันเดียวก็พอเท่านั้นก็พอใจหากลมฝนจะแรงไปเราไม่กลัวบางครั้งถ้าหากเจอฝนเราจะทนด้วยกันเราหนาวเราเปียกปอนเท่าไรเดินต่อไปไม่หวั่นโตโน่แอนเดอร์ดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ตายแล้ว โอ้โห รักปอน และคิดถึงแบบภาพพี่โน่ขึ้นเวทีอย่าง เนาะ เงี้ยนึกถึงคิดถึงตลอด 2 ปีแล้วอะ เออ บรรยากาศแบบเนี้ยที่เราตามหาเข้าใจไหม นี่2 ปีแล้วใช่ไหมพี่กับภาพแบบนี้ ใช่ไม่ได้เล่นสดมานานมาก และมารายการแรกนะกลับมาเล่นเนี่ย เพราะว่ามีรายการเดียวที่ให้เราไปร้องเล่น อันนี้พี่พูดเองนะ คือวันนี้กลับมาเพราะว่ามีเพลงใหม่มาฝากเราด้วย ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันต้องบอกว่าวงนี้นี่นะเป็นวงที่เขาเรียกว่าแต่ก่อนนะเขาเดินสายทัวร์บ่อยมาก แล้วเป็นวงที่มีเซนส์ เหรอ มีของเจออะไรบ่อยมาก อารมณ์แบบเป็นสัมผัสที่ 6 นี่ไงก็เป็นเราแต่งตัวกันมาอย่างเงี้ยดำทำมึน เหมือนคนแบบเล่นของ คุณมีอุปกรณ์อะไรไหม เฮ้ยมีดิโหพี่ก็มีมานี่ เฮ้ย ควายธนู พี่ไม่ดูเป็นแฟชั่นน่ะ
พี่นี้เขาก็เจาะจมูกผม มั ก็ น เจาะ คนละเจาะ คน กั ละ น แบบอะแบบนั้นก็ทำแล้วมันสวยของเองมันใหญ่ไป อันนั้นกำไรเปล่าน่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกับโตโน่แอนเดอร์ดัสแน่นอน ฮะ รับรองว่าเรื่องราวเยอะมาก ทั้งเพลงใหม่ ทั้งเรื่องราวของเรื่องเซนส์อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเจออะไรกันมาบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะได้คุยกับเขาเนี่ย เราขออนุญาตนะพี่โน่นะ ไปคุยกับคนนี้ก่อนเป็นแชมป์ The Golden Song ซีซั่น1แอคโชคชัยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แอคปะเนี่ย แอคครับผม ไม่ใช่เขาไม่ได้แอคชื่อเขาชื่อ ชื่อ แอค ไง แอค ครับผม ขออนุญาตนั่งเลยฮะ เขานี่คือแชมป์จากซีซั่นครับ 1ร้องเพลงเพราะมาก เพราะมาก ขอบคุณครับ เสียงนี่คือเป็นเอกลักษณ์ ใช่ เอาชนะใจคณะกรรมการมาได้ ถูกต้องค่ะ จนทุกวันนี้คือเวลาเขาคือถ้าเขาจับเพลง cover เพลงไหนนะ เป็นแบบว่ายอดวิวมาทุกเพลง อ่า คนนี้ผมติดตามผลงานเขาอยู่แต่ว่าช่วงหลังๆ ดู IG แล้วเหมือนเขาจะไม่ค่อยได้ร้องเพลง เหมือนอยากจะออกจากวงการเหรอ มันจะไงสิเวลา IG เราเดี๋ยวนี้เราลงรูปพวกแบบดูเป็นแบบที่พักสถานที่ท่องเที่ยวบ้างต้นไม้บ้าง ครับ ธรรมชาติบ้างอย่างเงี้ย ใช่ใช่จริงๆแอคชอบครับ ครับ คือจริงๆชอบเที่ยวอยู่แล้วก่อนที่จะมาเข้าแบบมาร้องเพลง ค่ะ ครับ ในรายการก็เป็นคนชอบเที่ยวแล้วก็ปลูกต้นไม้อยู่แล้ว พอช่วงหลังๆนี้มาด้วยสถานการณ์โควิด ก็ว่างงานครับผมเที่ยวเหมือนเดิมครับ อ๋อปกติเที่ยวแพงไหม อะไรนะฮะ เที่ยวแพงไหม ไม่แพงครับประมาณ 1,500-2,000 ที่พักไงที่พักเดี๋ยวนี้เขา ที่ ถูก พักไม่แพงใช่เดี๋ยวนี้ถูกมาก ก็ต้องบอกว่าคุณเที่ยวบ่อยช่วงนี้ ครับใช่ เที่ยวจนมีแรงบันดาลใจในการที่แบบว่าทำที่พักด้วย ใช่ใช่ครับคือต้นที่อยากทำที่พักของเดนเนี่ยคือเราไปเที่ยวเยอะมาก คิดว่าอยากจะมาทำที่บ้านเราเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวไหน เรียกว่าเป็นไอเดียดีกว่า โอ้ใช่ใช่ ไหมพอเราไปดูว่ารีสอร์ทตรงเนี้ยที่เราเคยไปพักมาอุ้ยสวยจังเลย ใช่แล้วก็เก็บเป็นไอเดียมา แล้วตอนนี้เราทำเป็นจริงเป็นจังเลยไหมคะ จริงจังเลยก็ตอนนี้เสร็จแล้วครับ อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ปราจีนบุรีครับอำเภอเพชรคาม คือห้องก็จะมีหลากหลายตามที่เราไปเที่ยวมาเป็นแบบค่ายสนามมวยบ้างเป็นทาซานโหูนบ้างเป็นอะไรเงี้ย ปกติผมไปมีแบบเดียวครับเป็นแบบ อ๋อเป็นแบบเดียวใช่ไหม แบบเดียวสนามมวยอย่างเดียวครับ เป็นที่ที่ฉันเคยไปหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจเลยเฮ้ยกล้องตัวนี้ดีเหมือนกันนะยืมไปเล่นบ้านได้ไหม อ๋อก็ไปทำจริงจังแต่ที่จริงต้องบอกว่าปราจีนบุรีเนี่ยถือเขาเรียกว่าเป็นเมืองรองไหมเป็น เมืองรอง เป็นเหมือนจังหวัดที่เราผ่านไปจังหวัดอื่น ใช่ ถ้าเกิดอยากจะพักก็พักที่นี่ได้ ใช่ อ๋อ เป็นสไตล์ไหนนะ เป็นป่าครับคือเป็นแบบเป็นป่าเลยทาซานครับ โอ้โห คือไงเข้าไปที่พักโอ้โหนี่เหรอเอาจริงๆเอาจริงๆมันเป็นยังไงสไตล์ สไตล์เป็นสวนป่าครับเป็นแบบเป็นบ้านแล้วก็มีน้ำตก เป็นทานน้ำครับแล้วก็มีรถบ้าน ก็ได้เห็นเป็นธรรมชาติอ๋อเป็นรถบ้านเหรอฮ้ย เป็น น่าพัก ใช่มีรถบ้านด้วยครับ แล้วก็ ไอ้ตรงนั้นที่ของแอดเองเหรอ ที่ผมเองครับก็มาซื้อตอนหลังจากประกวดเนี่ยแหละครับแล้วก็ทำเลย เฮ้ยคุณประกวดปีเดียวคุณแบบว่า อู้ฟู่ถึงขั้นซื้อที่ทางเลยเหรอ ก็แม่ยกโกลเด้นซองเขา จริงเหร รั อ กเราฮะใช่ฮะ ทำไมตอนที่เราประกวดไม่ได้ขนาดเขา เอ็มเดอะสตาร์เอาไงดีวะพี่ โอ๊ยใกล้ป้า เฮ้ยจริงเหรอคุณก็ไปซื้อที่ซื้อทาง ใช่ แล้วไปได้ที่ ไม่ ตร แต่ ง ว่า น้ำต อาจ ก จะเป็น ด้วย ที่เป็นที่ของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของที่พักเพิ่มถูกไหมคะ ซื้อใหม่หมดเลย เหรอ ครับ เท่าไหร่เนี่ย ไม่แพงครับที่ตัวนั้นไม่แพงครับ แต่มันใกล้น้ำตกนะ ทำ ไม่ฮะน้ำตกเราสร้างขึ้นมาเองครับ ผมสร้างน้ำตกแพงกว่าอีกแพงกว่าอีก สร้างน้ำตกเองกับเดอะโกลเด้นซองมาประกวดกันเถอะ นี่กูยังประกวดทันไหมตกใจไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้ตกใจ นี่ผมเริ่มกลัวแล้วตกลงผมต้องปิดรับประทานเลยสอน อยู่บ้านอยู่ ก็ บ้าน คือเห็นภาพแล้วแหละว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติเลย ใช่ครับก็มีหมอกอะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบภาคเหนือแล้วก็จำลองขึ้นมาก็คือทำเป็นหมอกเป็นอะไรเงี้ยครับ พูดอย่างนี้ถ้าเกิดคนชอบธรรมชาติแล้วแบบสมมติจะขับรถแบบผ่านไปนู่น ก็ พัก แวะ ที่นี้ก่อนได้เลยอะไม่แต่ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นอะที่เขาแบบว่ามาทำแบบที่พักที่เป็นคาเฟ่หรือว่าเป็นป่า เพราะว่าเขาเป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้ว ใช่ คือในที่พักก็เปิดคาเฟ่ด้วยเหรอ เปิดคาเฟ่ด้วยครับเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่แล้ว
แล้วก็มีแบบกลางคืนด้วยมีดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ยครับ อุ้ยเลิศล่ะแต่ว่าเราก็ทำให้มันเหมือนเป็นธรรมชาติด้วยแล้วกลางคืนก็มานั่งชิลกัน ใช่ ด้วย ใช่ผมชอบแบบชิลๆประมาณนั้นเย็น คือพี่อยากรู้ว่าคือเราอะชอบต้นไม้ด้ว ครั ย บใช่ แล้วเป็นคนทั้งขายต้นไม้แล้วก็ทั้งซื้อต้นไม้ด้วย ครับใช่ครับ ตอนเนี้ยเขามีพวกอะไรนะบอลเขาเรียกว่าอะไร ไม้ด่าง ไม้ด่าง ด่างอะไรพวกนี้ ซื้อไหม ซื้อครับซื้อ เฮ้ยแพงมากนะ ใช่แล้วก็ตายง่ายด้วย รอบแพงสุดคุณซื้อเท่าไหร่ ที่แพงสุดที่ซื้อก็ต้นละ100,000-120,000ครับ โอ้ยแพงนะ คือคุณซื้อไงคุณซื้อมาเพาะไว้เพื่อที่จะขายต่อหรือไง ใช่คือผมเป็นคนที่ชอบขายของแล้วก็เลยเราต้องซื้อมาทำแม่พันธุ์อะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่ซื้อมาก็คือไม่ได้ขาย เก็บเราก็ เก็บใช่มันเลยไม่รวยสักทีเลยตอนเนี้ยมัน เหมือนปลูกเอาไว้อยู่ตรงปาจีนเหรอ ก็จีนใช่ครับ เฮ้ย แต่ไม่มีพิกัดนะเดี๋ยวหายด้วย เดี๋ยวอันเนี้ยไอ้ที่เราปลูกที่เราเพาะเนี่ยมันอยู่ที่รีสอร์ทเราเลยไหม ที่รีสอร์ทเลยแล้วก็ในสวนน้ำตกเลยผมเอาไปแซมไว้อะไรเงี้ยใครโชคดีเด็ดได้ก็เอา พรุ่ง ไป นี้ว่างปะพรุ่งนี้ว่างปะ เดี๋ยวพี่ยกไม้ด่างนะเดี๋ยวผมยกไอ้นี่เลยตู้ที่พักเขาอะกลับมา โอ้ยกรถบ้าน เอารถบ้านกลับ เอารถบ้านกลับ แหมพิธีกรของเราเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยนะครับเนี่ยวางแผนจะไปขโมยต้นไม้ที่รีสอร์ทของแขกรับเชิญซะแล้ว ว่าแต่ตอนนี้ต้องขอพักอัปเดตเพลงใหม่กันสักครู่กับเพลงนักซิ่งเจ้าน้ำตารูท11เพลงจากอัลบั้มใหม่ชุดที่ 5 ของโลโมโซนิกเพลงที่จะทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยอารมณ์ความทุกข์ที่มีในใจออกมา และที่สำคัญมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นอกจากจะเท่แล้วก็ยังแฝงความหมายดีๆไว้ด้วย ตาที่หยุดไหลเรื่องราวที่มีข้างในจะใจที่ยังเสียใจเพราะว่าให้ใจแม้ความจริงจะทรมานแค่ไหน ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวใน MV จะเป็นยังไง ก็สามารถเข้าไปรับชม รับฟังเต็มๆได้ที่ YouTube จีนี่ร็อกช่วงหน้า ใครที่คิดถึงเสียงหวานๆของหนุ่มแอครับรองว่าได้ฟังกันสดๆแน่นอนห้ามพลาดนะครับ มาก เป็นการ ขนาดพวกเราอะทำให้เขารำคาญอะ เนี่ยแหละครับเป็นการร้องเพลงที่ยากที่สุดในชีวิตเลยครับ เพราะมากเลย ไม่ใช่แค่เขาลำคาญนะ คนดูลำคาญนะเนี่ยคนดูลำคาญนะ เมื่อช่วงที่แล้วเราพูดถึงธุรกิจที่พักสุดหรูของหนุ่มแอคกันไปแล้ว ตอนนี้อย่ารอช้าไปพูดคุยกับเขากันต่อเลยครับ แต่ต้องบอกว่าการเที่ยวของเขาคุณเห็นไหมความชอบของเขาแต่ละอย่างอ่ะเขาเอามาทำเป็นธุรกิจได้หมดเลย ครับ แล้วการเที่ยวของเขาเนี่ยทำให้เขาอยากทำรายการด้วยนะ ใช่ครับ รายการเป็นของตัวเอง อะไรแบบนั้นเพราะว่าอยากไปเที่ยวแบบเวลาผมไปเที่ยวผมจะไปเที่ยวกับแก๊งผมแล้วก็มีแบบมีโตโต้ ครับ เอฟแล้วก็พี่สิงห์อะครับโกลเด้นซองที่สนิทกันอะไรเงี้ย ครับ เราก็จะไปเที่ยวด้วยกันเราก็แบบรู้สึกว่าเวลาเราไปเที่ยวมันไม่อยากให้มันเสียเปล่าอยากจะทำให้อะไรที่มัน เป็นเหมือนเป็นบล็อกเล็ก อะไรแบบนั้นใช่มันรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกดี ก็คือว่าสไตล์การเที่ยวของคุณตรงกัน ใช่ครับตรงกันเลยไปที่ไหนก็คือมีความสุขทุกครั้งเลย แล้วเวลาคุณแบบหาที่เที่ยวอ่ะคุณแบบไปหาจากไหนคือมันต้องแบบรีเสิร์ชข้อมูลก่อนไหมว่า ต้องแบบนี้ ใช่ครับต้องทำการบ้านก่อนที่จะไปครับ แต่ว่าอย่างหลักๆเนี่ยถ้าผมเที่ยวคนเดียวผมก็จะไม่ทำไปหาเอาข้างหน้า คือรู้แค่จังหวัดก่อน ไปลุยเลย ไปหาเอาข้างหน้าใช่ครับว่าคืนนี้มีที่ไหนเด็ดอะไรเงี้ยหมายถึงที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ที่เที่ยวเด็ดใช่ไหม ใช่ตรงไหนเด็ดเราก็ไปตรงนั้นเลยครับ นี่ เดี๋ยวนะ คุณทำที่พักเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วครับ มีชื่อไหมคะ ชื่อมีครับมีครับ ชื่ออะไรครับ Memoria Cafe and House ครับ เมมโมเรีย ใช่ เผื่อเราไปแล้วเราจะได้แบบเซิร์ชหาไงว่าแบบต้องไปที่นี่ แล้วถ้า ไปพักที่นี่ ตรงๆเลยถ้าไปน่ะที่พักเราเรียกเด็กได้ปะ แต่ว่าตอนนี้มีผมบริการอยู่คนเดียวก็ได้ป่ะครับตอนนี้ คิดแล้วแอคใส่วิก ได้ไหมครับ ถ้าเขาได้นะ ยังไงมึงก็ออกยาวอยุธยาอยู่ดี เกลียดจริงๆ เพราะฉะนั้นไปเที่ยวที่เขาได้เมมโมเรีย ใช่ครับ Memoria Cafe and House เมมโมเรียคาเฟ่แอนด์เฮาส์ถ้าเกิดไปที่ปราจีนบุรีนะคะ ก็เข้าไปพักได้ก็จะได้เจอกับแอคด้วยเผื่อ ใช่ ใครที่แบบชื่นชอบ จากตอนที่เขาประกวดเดอะโกลเด้นซองอยู่แล้ว
แต่เขามาในเรื่องของเพลงตั้มก็ต้องถามเขาหน่อยว่าช่วงเนี้ยเขาฟังเพลงอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ฟังเพลงครับมีเพลงแปะหัวใจครับที่เปิดฟังบ่อยๆในรถนะครับเป็นเพลย์ลิสต์ครับ ของ ค่ะ ของเจ้านาย ใช่ใช่ครับ คือจริงๆผมนึกว่าเขาจะฟังแบบแนวแบบลูกกรุง ใช่ แนวแบบที่เขาแบบประกวดมา ก็ฟังลูกกรุงก็ส่วนมากจะเป็นลูกกรุงเลยฮะ ครับ แต่ว่าบางทีเราขับรถเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฟังลูกกรุงเดี๋ยวหลับขับไปหลับไปไม่ดีครับ เอาชิลๆแบบ ใช่ ฟังส ครับ บาย แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่เคยชอบเวลาใครมาใกล้เธอใกล้เธอ เพลงที่2นะครับ ครับก็เพลงที่ 2 ที่ชอบก็คือเพลงใครคิดถึงนะครับเป็นเพลงของพี่เบิร์ดซึ่งเป็นเพลงจากละครเรื่องวิมานทรายครับก็ เพล เป็ ง น นี้เพอมาก ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ เป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเท่าไร คงเพราะวันเหล่านั้นสวยงามเกินไป จนฉันเองก็ไม่เข้าใจ เพราะอะไรต้องเลยฉันแค่รู้สึกดีที่ได้นึกถึงมัน คงไม่ผิดถ้าเก็บไปฝันทุกคืน ไม่ต้องคิดมากมาย ไม่มีใครเขาคิดถึงเธอ อ่ะอีกสักหนึ่งเพลงครับ อีกเพลงก็เป็นเพลงต้องโทษดาวของพี่เบิร์ดเหมือนกันฮะ ทำไมถึงชอบเพลงนี้อะ ฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันดูแบบโรแมนติกดีอะไรเงี้ยคิดถึงคนที่เราแบบแอบรักอะไร แต่วันนี้เราก็คิดถึงเขาในฐานะแชมป์เดอะโกลเด้นซองเหมือนกัน ถูกต้อง วันนี้เขามาตอนแรกเขาจะไม่ร้องเพลงนะ แต่เราขอ อุ๊ยเราไม่ยอม เราไม่ยอม แฟนๆก็รอ ถูก แม่ยกทั้งหลายเขารอแอดร้อง ค่ะ เพลงอยู่ ต้องโทษดาวขอสักหนึ่งได้ไหม ได้ครับ ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตา ไม่ค่อยมาเจอ เดี๋ยวจะเพลอ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวยบังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาว ก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว ไม่มีทางหนี้ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เป็นการ ข ร้อง นาดพวกเราอะทำให้เขารำคาญอะ เนี่ยแหละครับเป็นการร้องเพลงที่ยากที่สุดในชีวิตเลยนะ วันนี้ขอบคุณแอคโชคชัยมากค ข รั อ บบ คุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุยกับแชมป์ของ The Golden Song ซีซั่นที่ 1 ไปแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะ ต้องบอกเลยว่าวงเนี้ยเขาเป็นวงที่อยู่ด้วยกันแบบสนิทสนมมาก แต่เขาบอกว่ามีของทั้งวง มีเซนส์ทั้งวงค่ะ ช่วงหน้าค่ะ โตโน่แอนด์เดอะดัชค่ะ สั้นแล้วมันก็สะดุ้งแล้วมันก็แบบบอกเฮ้ยโน่ผมโดนแล้วว่ะผมโดนแล้ว คนที่อันตรายชีวิตที่แขวนบนได้บางๆไม่ควรมีใครร่วมทางไม่อยากจะเห็นเธอมาเสีย เมื่อต้น
รายการเราได้ชมโชว์สุดพิเศษของโตโน่แอนเดอร์ดัสกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาพูดคุยกับพวกเขากันต่อ ว่าเรื่องราวของวงนี้จะสนุกขนาดไหน กลับมาอยู่กันต่อกับ Sound Check ครับ ตอนนี้วงพี่ชายผมรออยู่แล้วครับโตโน่แอนเดอร์ดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่โน่เลยโตโน่แอนเดอร์ดัส ครับ พี่โน่เรารู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าให้คนอื่นแนะนำตัวสักนิดนึงได้ไหมคะว่า ครับ ตำแหน่งอะไรบ้างชื่ออะไรกันบ้างคะ สวัสดีครับผมซันเดอะดัสเล่นกีตาร์ครับ อ่า สวัสดีครับ ผมฝุ่นเดอะดัตกีตาร์ครับผม สวัสดีครับผมนัทเดอะดัตครับเล่นเบสครับ ครับ ครับผมเท่เดอะดัตเล่นกลองครับ นี่ พี่เท่จริง ๆ เธอน่ารัก ไม่ใช่ นึกว่าเปลี่ยนตีกลองแล้ว แบบ ตอนหลัง คือเราแอบเกริ่นไว้ว่าวงเนี้ยเขาจะมีแบบว่าการทัวร์คอนเสิร์ตกันเยอะมาก แต่บางคนอาจจะไม่เจอแต่วงเขาอะเจอ เพราะเขามีเซนส์ใครที่แบบหนักที่สุด ถ้าหนักสุดเลยน่าจะเป็นเท่ครับ มือกลอง ยังไงครับพี่ แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาพูดได้มากน้อยขนาดไหน แค่เจออะไรคะ พี่คงจะได้เคยได้ยินคำว่ารับขันอะไรมาอย่างเงี้ย อ่าๆๆ การรับขันอะไรอย่างเงี้ ค่ะ ยคือผมไปสำนักสงฆ์ที่หนึ่งดีกว่า ครับ รับขันก็คือเขามอบขันให้เราเอาไปใช้อาบน้ำที่บ้าน ใช่เลยพี่ เหรอ มันคือยังไงอะ พี่ผมกำลังจะเล่นนี้เลย เอางั้นเอาคนอื่นบ้างคน มี อื่ ไหม น มีไหม เรื่องคนอื่นพี่ซันมีไหมพี่ ครับมีครับ มาเอาให้พีกันแล้วเนี่ย ก็ตอนนั้นผมไปทัวร์ยุโรปกับวงครับ ก็ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นประเทศนอร์เวย์ครับแล้วตั้งแต่เข้าไปแล้วโน่เขาสัมผัสได้แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไร ก็พอหลับไปปุ๊บในหัวมันเห็นเป็นภาพแบบว่ามีคนเดินรอบตัวอยู่ เป็นคนเดินรอบตัวแล้วผมก็โดนมัดมือไว้ แล้วเหมือนกับว่าพอเราได้สติเราก็สวดมนต์ครับ พอสวดมนต์ครบบทปุ๊บตื่น ก็หลุดออกมาได้เหมือนหลุดแบบเหมือนตื่นมาในโลกความเป็นจริงได้ครับแล้วก็บอกกับโน่ว่า โดนแล้วแล้วเห็นโน่เล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมโดนเหมือนผมพูดเป็นภาษานอร์เวย์หรือว่าอะไรสักอย่าง เฮ้ยทั้งๆที่เราก็พูดคือเราเพิ่งจะไปแล้วเราพูดไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ครับใช่ ผมก็แปลภาษานอร์เวย์ไม่ออกหรอก แต่ว่าสำเนียงที่ซันบอกว่าซันกำลัง สวดมนต์ นะครับ มันกลายเป็นภาษาบ้านเขา แล้วเราก็เลยปลุกเขาบอกว่าเฮ้ยซันคือนอนอยู่คนละเตียงอ่ะซันแล้วมันก็สะดุ้งแล้วมันก็แบบบอกเฮ้ยโน่ผมโดนแล้วว่ะผมโดนแล้วอะไรเงี้ยครับคือจริงๆก่อนหน้านี้เราอยู่ด้วยกันบ่อยครับ ครับ ซันก็จะเคยเห็นตอนที่แบบอย่างตอนผมป่วยไปนอนที่โรงพยาบาลในกรุงเทพอย่างเงี้ยผมก็เคยเจออาการแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจะเรียก แต่ว่า ว่าเป็นผีอำได้ไหมอ่ะ น่าจะอำเนี่ยนะ ไม่รู้เหมือนกัน พี่ซันมีของปะ ไม่มีครับไม่มีเลย แล้วเคยรับขันแบบเขาไหม แล้วมีใครเจออีกไหมคะ พี่ชายของเท่นี่แหละ แต่ว่าจริงๆคนโดนเนี่ยน่าจะเป็นผม เพราะว่าตอนนั้นเราเล่นคอนเสิร์ตกันครับพอเล่นเสร็จเนี่ยก็มีแฟนๆเขาเข้ามาขอถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาขอถ่ายรูปแล้วบอกว่าผมเอาของดีมาให้มันเป็นเหมือนกับปั้นเป็นเครื่องรางมา เราก็รับมาแล้วเราก็มาดูเขาบอกว่าเนี่ยเขามาจากบุรีรัมย์ครับแล้วก็ขอบคุณแล้วเขาก็กลับไปแล้วเราก็ดูแล้วเฮ้ยเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแปลกๆอ่ะเขาดีพี่ซาวด์เอนจิเนียร์เนี่ยเห็นก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าพี่ไม่เอาผมขอนะเขาเรียกว่าไอ้งั่นตาแดงเราก็เลยเนี่ยเอาไปเถอะพี่ปุ้มเอาไปแล้วกันผมไม่เอาคราวนี้พอผมกลับมาบ้านครับแล้วผมก็ใจไม่ดียังไงไม่รู้ครับแบบอยู่ๆก็เป็นห่วงพี่ปุ้มครับก็เลยแบบโทรไปครับพี่ปุ้มเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยวันต่อมานะเขาบอกพี่โน่ผมนอนไม่ได้เลยพี่คือโดนกวนตลอดแล้วก็แบบผมต้องหาทางเอาไปทิ้งเอาไปปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันลั่นหรือว่าไง มือโดนขอโทษ มือไปโดน แต่
มีครั้งหนึ่งที่เกมพลิกนะ ยังไงพี่ คือเราอะตั้งใจว่าเราเป็นคนชอบแกล้งเพื่อนนะครับเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตจะมีนักร้องที่มาแจมใช่ไหมครับพวกผมอะมาตั้งใจว่าจะหลอกผีมันพวกผมก็เลยเข้าไปในห้องนอนมัน แล้วก็ไปหลบอยู่ใต้เตียงครับ ผมกับซันก็ไปหลบอยู่ใต้เตียง เพื่อรอว่าจะหลอกผีมันอะ ถ้าเขาเข้ามาเราจะแบบแกล้งเขาเลย ใช่ ยังไงครับ แล้วมันมากับแฟนพูดตั้งใจว่า คือเราตั้งใจว่าอย่าให้มันตกใจครับ แล้วยังไง แต่ภาพที่เห็นคือกลายเป็นว่าเอาเฮ้ยมันถอดกางเกงถอดแบบถอดเสื้อผ้าหมดอ่ะ อย่าบอกนะว่านักร้องที่มาแจมพี่ เราไม่พูดชื่อ จริงปะเนี่ยมันเหรอ ทำไมเราไม่พูดชื่อ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่พอเพื่อนคนนี้มันแก้ผ้าหมดใช่ป่ะเราเลยแบบเอื้อมมือจากใต้เตียงไปจับที่ข้อเท้ามันเบาๆจับข้อเท้าแล้วเราก็รู้สึกได้เลยว่ามันช็อกอะแต่ว่าด้วยความที่แฟนมันอยู่ตรงหน้าอาการที่มันคือแบบฮึบคือแบบแล้วเราเข้าใจไหมครับคือแบบคือกำลังมันมาถึงมันไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเราก็คิดว่าเดี๋ยวมัน ไอ้นี่เขาจ่ายจู่โจมอยู่แล้ว มันมาถึงปุ๊บมันถอดปั๊บแล้วมันเดินมาเราก็เลยแบบคว้าไปจับปุ๊บมันยืนแข็งเลยยืน ขาแข็ง ขาแข็ง ครับก็เลยจับแล้วก็แบบแตะ ให้มันได้สติ เขาไม่แบบโวยวายเหรอเขาไม่ตกใจเหอ ไม่ครับเหมือนกับพอเราแตะแล้วก็พอมันมีสติมันถึงพี่โน่อะไรอย่างงี้ออกมา แล้วพี่ก็เลยยังไง ไม่มีอะไรแบบ ไม่ แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อกี้ก็เหมือนอยู่บนเส้นได้เหมือนกันนะ โอ้โห เฮ้ย นี่พี่กำลังพูดถึงชื่อเพลงหรือเปล่า เหมือนกับชื่อเพลงของเขา เหตุการณ์อยู่บนเส้นได้ แต่ นะ พี่ไม่มั่นใจว่าเพลงบนเส้นได้ของเขาเนี่ยจะหมายถึงเรื่องเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าต้องให้เขาเล่า เล่าเลยพี่ อย่าเพิ่งปวดหัวพี่ เพลงที่แต่งมาด้วยความศรัทธา มันไม่น่ามาเปิดด้วยวิธีนี้ ขอ เล โท ย ษนะไม่รู้จะเข้ายังไง อันนี้เราจะเข้าแล้วใช่ไหม เข้าแล้วพี่บนเส้นได้ ครับผมก็หลังจากที่จับขา เนื้อหาของเพลงนี้จริงๆแล้วมันมาจากละครชื่อเรื่องว่าพระจันทร์แดงครับ ค่ะ ที่ตัวละครตัวเนี้ยชื่อว่าสมาแล้วก็เขาถูกสาปให้กลายเป็นเสือในเวลาที่พระจันทร์เปลี่ยนเป็นสีแดง มันไม่สามารถที่จะมีความรักได้แบบคนปกติ อันนี้คือพี่ตอนที่พี่เขียนเนี่ย ครับ พี่เขียนหลังจากที่พี่อ่านบทสมาแล้วด้วยหรือเปล่า ใช่ครับเขียนระหว่างตอนที่เริ่มถ่ายละครแล้ว มันไม่ใช่แค่เรากลายเป็นเสือแล้วมันดูน่าเกลียดน่ากลัวนะโอเคมันดูน่ากลัวน่าเกลียดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าตัวเราเองต่างหากที่ก็ไม่รู้ว่าเราจะทำร้ายเขาไหมมันเลยแบบค่อนข้างจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดนะในตอนที่แบบเวลาเราเขียนแล้วเราไปเป็นเขาอะไรเงี้ย ก่อนจะฝากเพลงฝากถึงละครกันดีกว่า ละครเรื่องนี้นะครับชื่อว่าพระจันทร์แดงนะครับผมรับบทเป็นสมาเล่นคู่กับน้องริชชี่นะครับ แต่ถ้าอยากฟังเพลงเต็มๆได้ที่ไหนบ้าง MV เนี่ยออนไปแล้วครับสามารถไปดูได้ที่ YouTube ของช่องวัน 31 ครับ วันนี้ได้คุยกับทั้งวงเลย แล้วก็อยากเห็นได้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตกันอีกครั้งหนึ่งเนาะซึ่ง ครับ คิดว่าเร็วๆนี้แน่นอนน่าจะได้ดูโตโน่แอนด์เดอะดัสนะคะ วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณครับ มาครับพี่ คุณผู้ชมครับบนเส้นได้จากโตโน่แอนด์เดอะดัสครับ อาจเพราะยังกลัวว่ามันจะเลวร้ายเหมือนที่เคยเป็นมา และฉันกลัวเธอต้องเสียน้ำตาที่ลงมารักกัน ชีวิตเธอควรดีงามและสดใสเหมือนที่เคยใฝ่ฝัน ชีวิตมืดมนของฉันมันคงไม่ไกลเคียงหนึ่งคนที่อันตรายไม่ควรมีใครมา
เดินเคียงกันไกลเธอเท่าไรยิ่งหวันไม่อยากจะเห็นเธอมาเสียอย่าเลยมันอันตรายฉันพยายามกลั้นใจบอกเธอได้เพียงเอาคำว่ารักกลับไปหัวใจของเธออยากขอให้เธอเก็บไว้เพื่อใครที่คู่ควรก็เห็นว่าฉันมีเพียงเศษชีวิตที่ไม่รู้ปลายทางจะแขวนไว้บนเส้นได้บางๆได้นานสักเท่าไรไม่พร้อมให้คนดีๆฝากชีวิตแม้จะรักแค่ไหนไม่คิดจะไปอื่นคว้าเธอมาไว้ครอบครองหนึ่งคนที่อันตรายไม่ควรมีใครมาเดินเคียงกันไกลเธอเท่าไรยิ่งหวันไม่อยากจะเห็นเธอมาเสียอย่าเลยมันอันตรายฉันพยายามกลั้นใจบอกเธอได้เพียงเอาคำว่ารักกลับไปหัวใจของเธออยากขอให้เธอเก็บไว้เพื่อใครที่คู่ควรต่อให้วันนี้ต้องใจสลายที่ต้องมองดูเธอนั้นเดินจากฉันไปกับใครที่ดีกว่าฉันคนที่อันตรายชีวิตที่แขวนบนได้บางๆไม่ควรมีใครร่วมทางไม่อยากจะเห็นเธอมาเสียอย่าเลยมันอันตรายฉันพยายามกลั้นใจบอกเธอได้เพียงเอาคำว่ารักกลับไปหัวใจของเธออยากขอให้เธอเก็บไว้เพื่อใครที่คู่ควรวันนี้แม้แทบขาดใจทั้งที่รักเธอเคยเต้นแรงขนาดที่แบบโต๊ะหน้าพังไปเลยไหม มีครั้งหนึงคือแบบบิลลี่เขาเล่นโซโล่คิดแต่ไม่ถึงใช่ไหม คิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอ ลังแมงสาบแตกหลบแมงสาบอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อ๋อเขาไม่ได้เต้น เขาตลาดคุณหลบแมงสาบ ทำไมถึงชอบเพลงนี้ฮะ ตอนแรกเลยชอบนางเอก ใครอะแล้วเคยบอกเขาไหมว่าเฮ้ยเราอะชอบเธอแล้วรา ไม่เคยบอกครับนี่ผมเพิ่งพูดครั้งแรกในรายการว่าผม คอนเทนต์ เอาแล้ว